เท่านี้มีเพียงแค่เท่านี้ไม่มีมากมายดังใครเขามีให้เพียงนิดน้อยมีแต่ให้ไปเกินร้อยไม่มีเงินตรามงกุฎชดาแม่เนื้อกรอนไม่มีรถเก๋งแอร์เย็นอย่างใครเขามีไม่ตีเอ็กโทดังและคันเก่าที่ไรหน้าตาในสังคมให้โซแล้วจะเจอพี่ได้ก็แค่วงให้โลกอยู่กับฉันได้ไหมให้แก่เท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวาอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นสุลีกลับสู่ธรณีฟังร่างนี้ไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกันมีเธออยู่กับฉันสู่งานในทุกวัน
ว่ามันพ่น ตัวใหญ่ครับ เนี่ย โอ้ เห็นไหม โอ้มันจะกัดเราแล้วครับ นั่นน่ะมันโดนหินทับตั้งแต่แบคโคเข้ามา บ่ มันจะงัดช่วยมันไม่งัดได้อยู่ โอ้มันจะกัดคนนะ ก็นี่แหละผมก็ยังคิดอยู่แต่ผมไม่กล้าฆ่าหรอกไม่กล้าทำมันเรามาต่างถิ่นอย่างนี้ด้วยทำอันตรายไม่ได้ไม่ดีปล่อยแต่ว่าแต่เนี่ยต้องระวังเนี่ยคิดว่าเป็นงูสิงงูอะไรธรรมดา งูเห่าใช่ไหมงูเห่าแล้วครับ ทีแรกอะตอนแรกอะผมจะช่วยก็อย่างดีนะ อ๋อ จะเดินไม่ใช่ไม้เลยนะ งูอะไร ไม่แบบสั้นๆปกติ อ๋อ ตอนแรกอะผมจะเข้าไปอะนะครับ เข้าไปช่วย คิดว่าเป็นงูสิงงูอะไรปกติเพราะผมไปเอาไม้ คู่เลยเหรอ ยาวๆโอ้โหคนลุกสู้เลยผม โอเคครับ ช่วยมันอยู่ แต่อันตรายครับงูเห่า ปล่อยมันไปมันก็ต่างคนต่างอยู่อะแหละ ครับ ถึงอะพวกนี้มันจะอยู่ตามของมันเองไม่ได้เจอง่ายเนี่ยงูเห่า มันจะออกมาตอนกลางคืนครับ แต่ว่าไม่ได้เจอง่าย ครับเทศว่าจุฬาสาร100 เซนครับลมหัวนรกแตกครับราชบังลมดีครับลมโหดครับวันนี้เอาไว้ปะเนี่ย เอาไปเลย เข่าจักบาท นั่นให้เขาคนอัด
ใช่ไหมงูเห่าแล้วครับ ที่แรกอ่ะตอนแรกอ่ะกูจะช่วยก็อย่างดีนะ อ๋อ เดินไม่ใช่ไม้เลยนะ งูอะไร ไม่แบบสั้นๆปก อ๋ ติ อ ตอนแรกอ่ะผมจะเข้าไปนะครับ เข้าไปช่วยคิดว่าเป็นงูสิงงูอะไรปกติพอผมไปเอาไม้ คู่เลยเหรอ ยาวๆโอ้โหขนลุกสู้เลยผม โอเคครับ ช่วย พี่ มันอยู่ แต่อันตรายครับงูเห่า ปล่อยมันไปมันก็ต่างคนต่างอยู่แหละ ครับ ถึงอ่ะพวกนี้มันจะอยู่ตามของมันเองไม่ได้เจอง่ายเนี่ยงูเห่า มันจะออกมาตอนกลางคืนครับ แต่ว่าไม่ได้เจอง่าย ครับเทศว่าจุฬาสาร100 เซนครับลมโหดนรกแตกครับราชบังลมดีครับลมโหดครับอันนี้ ๆ